กลับมานะครับกับสบู่จิ๊กซอว์มีชาเลนจ์ครับวันนี้ก็จะมาอยู่กับเกมเปตองจิ๊กซอว์นะครับ เปตองจิ๊กซอว์ ครับเราจะใช้อันนี้ให้อยู่ใกล้แกนนะฮะ ใช่ ใครอยู่ใกล้แกนมากกว่าก็ชนะครับคนที่แพ้ก็จะโดนบทลงโทษตามเคยครับผม เอาไปชุบว่าใครจะได้โยนแกนกูได้โยนก่อนด้วยนะโยนแกนได้โยนก่อนด้วยนะ อันนี้ก็สบู่สูตรบราวน์ชูการ์นะครับ อันนี้ก็สูตรไอดอลชาโก สูตรที่2ของผมนะครับสูตรโกนะครับ เฮ้ยสูตรที่สองคือสูตรสเนล เร็วเฮ้ยสูตรที่3ของเราสูตรสุดท้ายสูตรซาเกะ โอเค เฮ้ยนี่ เฮ้ย ไม่เอาชนะว่ะ ผมว่าเป็นคน to the win มาโดนลงโทษอีกแล้ว